สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ QMM Podcast อยู่กับผมพี่ต้นคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังมาเลยโหพี่ต้นอากาศเมืองไทย38องศาแต่พี่แต่งเต็มเหมือนจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่เทือกเขาแอลฟ์เลยนะคะเนี่ยมุกเห็นแล้วร้อนแทนเลยแหมมุกของแบบนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลนั่นคือเรื่องของมอเตอร์ไซค์คันแรกของโลกไงล่ะพูดถึงมอเตอร์ไซค์มุกก็นึกถึงบิ๊กไบค์เสียงดังๆหรือรถป๊อปน่ารักแต่เอาจริงๆมุกไม่เคยรู้เลยนะว่าบรรพบุรุษของมันหน้าตาเป็นยังไงใครเป็นคนคิดคนแรกคะแล้วมันจะหน้าตาเหมือนจักรยานติดเครื่องยนต์เฉยๆหรือเปล่าเป็นคำถามที่ดีมากมุกเพราะจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์คันแรกเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากน้ำมันด้วยซ้ำนะแต่มันเริ่มจากไอน้ำครับฮะไอน้ำเหรอพี่แบบรถจักรกลไอน้ำสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมน่ะเหรออย่าบอกนะว่าคนขี่ต้องแบกเตาถ่านไว้ข้างหลังด้วยเนี่ยเกือบจะใช่เลยละมุกต้องย้อนกลับไปช่วงปี 1860 ถึง 1870 โลกเรากำลังบ้าพลังงานไอน้ำมากมีชายชาวอเมริกันชื่อซิลเวสเตอร์โรเปอร์เขาเอาเครื่องจักรไอน้ำขนาดเล็กไปแปะกับโครงจักรยานไม้ลองนึกภาพตามนะมุกล้อไม้แข็งๆไม่มีโชคอัพมีถังต้มน้ำร้อนอยู่ระหว่างขาเราพอดีโอ้ยพี่ต้นฟังแล้วเสียวขาอ่อนเลยค่ะนึกภาพตามนะขี่ไปลุ้นไปว่าน้ำร้อนจะลวกขาเมื่อไหร่แถมทางสมัยก่อนก็ไม่ใช่ลาดยางเรียบๆนะมันคือทางเกวียนใช่เลยแต่นั่นแหละคือความกล้าของคนยุคก่อนครับมุกรู้ไหมว่าโรเปอร์เขาขี่เจ้ารถไอ้น้ำเนี่ยโชว์ไปทั่วเลยนะจนสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตบนรถคันนั้นตอนอายุ70กว่าในขณะที่กำลังทำความเร็วโชว์คนดูแต่นั่นยังไม่ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกยังเป็นทางการของโลกนะอ้าวทำไมล่ะคะมีเครื่องยนต์ไอ้น้ำมี2ล้อก็น่าจะใช่แล้วนี่นาเพราะประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ยกย่องเครื่องยนต์สันดาปภายในหรือเครื่องที่ใช้น้ำมันเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงครับและนั่นนำเราไปสู่เยอรมนีในปี 1885 กับชายที่ชื่อว่าก็ตลีฟ ไดมเลอร์ชื่อคุ้นมาก Daimler เหมือน Mercedes-Benz ใช่ไหมคะถูกต้องเขาคือผู้ก่อตั้งร่วมของเบนซ์นั่นแหละวันหนึ่งเขาบอกกับเพื่อนคู่หูอย่างวิลเฮม เมย์แบ็กว่าเฮ้ยเรามาลองเอาเครื่องยนต์ที่เราเพิ่งคิดได้ไปใส่ในรถ2ล้อดูไหมจนเกิดเป็นรถที่ชื่อว่า Right Wagon หรือแปลตรงตัวว่ารถสำหรับขี่มุกกำลังหลับตานึกภาพตามนะคะมันหน้าตาเป็นยังไงเหมือนฮาร์เลย์เดวิดสันไหมพี่ ห่างไกลมากมุกลองนึกภาพจักรยานไม้ที่ไม่มีโซ่ล้อทำจากไม้หุ้มด้วยขอบเหล็กมีเครื่องยนต์ตั้งโดเดอยู่ตรงกลางและที่ตลกที่สุดก็คือมันมีล้อพยุงเล็กๆ2ข้างเหมือนจักรยานเด็กด้วยเฮ้ยจริงดิพี่มอเตอร์ไซค์คันแรกของโลกมีล้อพยุงเหรอคะเท่ระเบิดไปเลยประชดนะคะฮ่าก็ตอนนั้นพวกเขายังไม่มั่นใจเรื่องการทรงตัวไงมุกเครื่องยนต์มันหนักแค่ 0.5 แรงม้าเองนะวิ่งได้เร็วสุดแค่11กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุกเดินเร็วกว่านั้นมั้งครับแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะพี่ต้นจาก11กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันนั้นสู่300กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงในสนามโมโต GP วันนี้มุกว่าสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ความเร็วแต่มันคือความบ้าของคนประดิษฐ์มากกว่าพูดถึงความบ้ามุกรู้ไหมว่าการทดสอบขี่แรกเนี่ยคนขี่ไม่ใช่ไดมเลอร์นะแต่เป็นลูกชายเขาชื่อพอล ไดมเลอร์เขาขี่จากเมืองแคนสตัดไปอุนเทอร์ทุกไฮระยะทางแค่3กิโลเมตรเองนะแล้วเป็นยังไงบ้างคะราบรื่นดีไหมเกือบย่างสดครับมุกเพราะเครื่องยนต์มันอยู่ใต้เบาะที่ทำจากหนังแล้วระบบระบายความร้อนสมัยนั้นมันแย่มากพอลเล่าว่าพอกลับมาถึงบ้านเบาะนั่งมันร้อนจนเกือบจะลุกเป็นไฟเลยเขาต้องรีบโดดลงจากรถเลยล่ะ นี่มันคือฮอตซีทของจริงยอมใจความอดทนของพอลเลยค่ะถ้าเป็นมุกคงโยนทิ้งตั้งแต่กิโลแรกแล้วมุกสงสัยนิดนึงค่ะพี่ต้นว่าหลังจากที่ไดมเลอร์ทำรถไม้เบาะไหม้คันนั้นแล้วโลกเรามันก้าวกระโดดจากรถวิ่ง11กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นแบรนด์เท่ๆที่เราเห็นทุกวันนี้ได้ยังไงคะอย่างพวก Harley Davidson หรือ Triumph เขาเริ่มมาตอนไหนคะโอ้โหมุกถามได้ถูกจังหวะมากเพราะช่วงต้นศตวรรษที่ 1900 คือยุคระเบิดของอุตสาหกรรมนี้เลยล่ะถ้าจะพูดถึงมอเตอร์ไซค์แล้วไม่พูดถึง3แบรนด์นี้คือปิดกติกามากเรามาเริ่มกันที่ฝั่งอังกฤษกันก่อนกับ Triumph มุกชอบมากทรงเขาดูเป็นผู้ดีอังกฤษเรียบหรูแต่ดูแพงใช่ครับแต่รู้ไหมว่า Triumph เริ่มต้นจากการขายจักรยานนะมุก
โดยชายชื่อซิกฟรีด เบิร์ตแมนในปี 1887 จนกระทั่งปี 1902 พวกเขาเอาเครื่องยนต์ของเบลเยียมมาแปะใส่จักรยาน เป็นรุ่นแรกที่เรียกว่า Number One เอ้าไม่ได้ทำเครื่องเองเหรอคะตอนแรก สมัยนั้นมันคือการลองผิดลองถูกนะมุก แต่ Triumph มาสร้างชื่อสุดๆ ก็ตอนสงครามโลกครั้งที่ 1 รถรุ่น Trusty Triumph หรือโมเดล H ถูกส่งไปในสนามรบกว่า 30,000 คัน มันอึด มันทน จนทหารรักมาก นั่นแหละคือจุดที่ทำให้มอเตอร์ไซค์กลายเป็นมากกว่าแค่ของเล่นคนรวย แต่มันคือพาหนะที่เปลี่ยนโชคชะตาโลก โห จากสนามรบสู่ถนนหลวง แล้วฝั่งอเมริกาที่เสียงเครื่องดังตับอย่างฮาร์เลย์เดวิดสันล่ะคะ รายนั้นเขาเริ่มมายังไง รายนี้คือตำนานเด็กสร้างรถในโรงหนาของจริงครับมุก ในปี 1903 หลัง Triumph ปีเดียวเองนะ วิลเลียม ฮาร์เลย์กับเพื่อนซีพี่น้องตระกูลเดวิดสันอีก 3 คน ช่วยกันคิดเครื่องยนต์ในกระท่อมไม้หลังบ้านที่เมืองมิลวอกกี้ มุกนึกภาพออกเลยค่ะพี่ต้น วัยรุ่นสร้างตัวในโรงหงามืดมีแต่คราบน้ำมันกับแสงไฟสลัว มันดูขลังมากเลยนะ ใช่เลยมุก รถคันแรกของพวกเขาก็คือจักรยานติดเครื่องนั่นแหละ แต่สิ่งที่ทำให้ฮาร์เลย์ต่างออกไปคือ ความใหญ่ พวกเขาเน้นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังพอจะขึ้นเนินเขาในอเมริกาได้ จนเกิดเป็นเครื่อง V-Twin ในตำนานในปี 1909 ที่ให้เสียงทุ้มต่ำที่เป็นเอกลักษณ์จนถึงวันนี้ มุกเคยอ่านเจอว่าฮาร์เลย์เกือบไม่รอดช่วงวิกฤตเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ เกือบไปหลายรอบครับมุก แต่สิ่งที่ทำให้ฮาร์เลย์อยู่รอดไม่ใช่แค่เหล็กหรือเครื่องยนต์นะ แต่มันคือคอมมูนิตี้หรือกลุ่มคนที่รักในสิ่งเดียวกัน พวกเขาเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ให้เป็นศาสนาและไลฟ์สไตล์ของลูกผู้ชายตัวจริง ฟังดูฝั่งตะวันตกเขาครองตลาดมานานนะคะเนี่ย แล้วมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นที่เราขี่กันเกลื่อนเมืองอย่าง Honda ล่ะคะ เขาโผล่มาตอนไหนคะ ถ้าฮาร์เลย์คือความเก๋า Honda คือผู้ปฏิวัติโลกครับ โซอิชิโร่ ฮอนด้าเริ่มต้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เองนะ ปี 1948 ญี่ปุ่นตอนนั้นยับเยินมาก น้ำมันก็แพง โซอิชิโร่ก็เลยเอาเครื่องยนต์เล็กๆที่เหลือจากสงคราม มาติดจักรยานเพื่อให้คนใช้เดินทางไปทำงาน เฮ้ย นี่มันจุดเริ่มต้นคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ คือเริ่มจากความจำเป็นและทรัพยากรที่จำกัด ถูกต้องครับ และจุดเปลี่ยนโลกคือปี 1958 กับรถรุ่น Honda Super Cup มุกรู้ไหมว่า นี่คือยานพาหนะที่มียอดขายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ กว่า 100 ล้านคัน 100 ล้านคัน เยอะกว่าประชากรบางประเทศอีกนะพี่ต้น เพราะ Honda ทำให้มอเตอร์ไซค์เข้าถึงง่าย ใช้งานง่าย ภายใต้สโลแกนที่เปลี่ยนโลกโฆษณาไปเลยคือ You meet the nicest people on a Honda คุณจะเจอคนนิสัยดีๆ บนรถ Honda จากภาพลักษณ์มอเตอร์ไซค์คือพวกแก๊งกวนเมือง กลายเป็นพาหนะของครอบครัวและคนดี มุกเห็นภาพเลยค่ะพี่ต้น พี่ต้นกำลังจะบอกว่า Triumph คือความทนทาน Harley คือจิตวิญญาณ และ Honda คือโอกาสของทุกคนใช่ไหมคะ สรุปได้คมมากมุก ทั้ง 3 แบรนด์นี้มีจุดร่วมเดียวกันคือ ความไม่ยอมแพ้ แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์หรือเริ่มต้นจากเศษเหล็กในโรงหงาก็ตาม พี่ต้นคะ มุกสงสัยนิดนึงว่าทำไมช่วงสงครามโลกถึงกลายเป็นตัวจุดระเบิดให้มอเตอร์ไซค์มันเก่งขึ้นคะ ในสนามรบมันดูอันตรายกว่ารถถังอีกนะ เป็นคำถามที่เฉียบมากมุก ลองนึกภาพสนามรบที่เต็มไปด้วยโคลนและลวดหนามนะ รถยนต์คันใหญ่ๆ ไปไม่ได้หรอกครับ แต่มอเตอร์ไซค์มันคือหน่วยจู่โจมเร็วครับ ในยุคนั้นมีอาชีพที่เรียกว่า dispatch riders หรือพลนำสาร โห ฟังดูเสี่ยงตายมากเลยนะพี่ ขี่รถฝ่าดงระเบิดเพื่อส่งจดหมายเนี่ยนะ ใช่ครับ พวกเขาต้องขี่ผ่านพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าไป และนั่นบังคับให้บริษัทอย่างอินเดียนและฮาร์เลย์เดวิดสันต้องออกแบบรถให้อึดแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น ระบบกรองอากาศที่กันฝุ่นทรายได้ หรือโครงสร้างเหล็กที่กระแทกแค่ไหนก็ไม่หัก อ๋อ มุกเข้าใจแล้ว มอเตอร์ไซค์ที่เราขี่กันสบายๆวันนี้ มันถูกอาบด้วยเลือดและเหงื่อมาก่อนในสนามรบนี่เอง มันคือการทดสอบที่โหดที่สุดในโลก มอเตอร์ไซค์มุกเคยได้ยินพวกลุงๆเขาเถียงกันว่า รถยุโรปมันมีเสน่ห์กว่ารถญี่ปุ่น พี่ว่าจริงไหมคะ มันคือศึกศักดิ์ศรีครับมุก สมัยก่อนรถฝั่งยุโรปหรืออเมริกาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ น้ำมันต้องหยด ถ้าจอดแล้วน้ำมันไม่หยด แสดงว่าน้ำมันหมด มันดูดิบดูเถื่อน อ้าวแล้วแบบนี้ใครจะอยากใช้คะเนี่ย นั่นแหละครับ คือจุดที่ Honda Yamaha Suzuki และ Kawasaki เข้ามาเสียบครับ พวกเขาทำให้มอเตอร์ไซค์เป็นเครื่องจักรที่สมบูรณ์ คือสตาร์ทติดง่าย น้ำมันไม่รั่ว และราคาถูกจนคนชั้นกลางซื้อได้
เหมือนกันเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์จากของเล่นคนรวยหรือพาหนะทหารให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยนะคะพี่ต้นคะฟังเรื่องรถมาเยอะแล้วมุกอยากรู้เรื่องคนมั้งค่ะมีใครไหมที่สร้างตำนานแบบที่โลกต้องจารึกว่าพี่ทำไปได้ยังไงเนี่ยอย่างเช่นคนแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกอะไรงี้มีจริงไหมคะมีแน่นอนมุก และคนคนนี้คือต้นแบบของคำว่าใจถึงของจริง เขาชื่อคาร์ล สเตียน แคลนซีชาวอเมริกันครับมุก ย้อนกลับไปปี 1912 มุกคิดดูนะ ถนนหนทางในโลกตอนนั้น ส่วนใหญ่ยังเป็นดินโคลน แผนที่ Google Map ก็ไม่มี ปั๊มน้ำมันก็นับเครื่องได้ 1912 นั่นมันปีที่เรือไททานิกล่มเลยนะพี่ แล้วเขาเอาความกล้ามาจากไหนขี่รอบโลกด้วยมอเตอร์ไซค์สมัยนั้น เขาใช้รถ Henderson 4 รถ4สูบยุคแรกๆ ขี่ผ่านยุโรป แอฟริกาเหนือ เอเชีย ไปจนถึงญี่ปุ่น ระยะทางกว่า 18,000 ไมล์ มุกรู้ไหมว่าความลำบากที่สุดคืออะไร ในบางประเทศที่เขาไป คนไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์มาก่อนเลยนะ เขาโดนก้อนหินปาใส่ เพราะคนนึกว่าเป็นปีศาจขี่เหล็กพ่นไฟได้ โห เป็นมุกคือถอดใจตั้งแต่โดนปาหินแล้วค่ะ แต่นี่เขาขี่จนจบเลยเหรอคะ จบครับ เขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่พาหนะระยะสั้น แต่มันคือเครื่องจักรแห่งการสำรวจโลก และนั่นคือแง่คิดแรกเลยนะมุก ถ้าเราไม่เริ่มก้าวออกจากความคุ้นเคย เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าโลกกว้างแค่ไหน แล้วเรื่องแปลกๆล่ะคะพี่ต้น มีเหตุการณ์ไหนในประวัติศาสตร์มอเตอร์ไซค์ที่ฟังแล้วต้องอุทานว่า ฮะ บ้างไหมคะ งั้นมุกต้องฟังเรื่องนี้ มอเตอร์ไซค์ที่พับใส่กระเป๋าเดินทางได้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มีรถที่ชื่อว่า Excelsior Whale Bike ฮะ พับใส่กระเป๋า พี่ต้นอำมุกเล่นบนเนี่ย มอเตอร์ไซค์นะพี่ไม่ใช่ร่ม เรื่องจริงมุก มันถูกออกแบบให้ทหารพลรนอังกฤษใช้ เขาจะเอามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ จิ๋วๆ เนี่ยยัดใส่ถังแคปซูล แล้วโยนลงมาจากเครื่องบิน พร้อมกับทหาร พอทหารลงถึงพื้นก็ไปเปิดแคปซูลกางรถออกมา แล้วขี่หนีศัตรูหรือไปส่งข่าวทันที มุกกำลังนึกภาพทหารโดดร่มลงมา แล้วรีบกางรถถีบๆออกมาขี่ มันดูเท่แบบแปลกๆนะคะที่ แต่มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราเวลากดดันถึงขีดสุดเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์มันพุ่งกระฉูดจริง ใช่เลยมุก และอีกเรื่องที่พลาดไม่ได้ คือตำนานของเบิร์นมุนโร ชายชราชาวนิวซีแลนด์ที่เอาเครื่องยนต์รุ่นปี 1920 มาโมดิฟายในโรงรถที่บ้านตัวเอง แล้วเอาไปสร้างสถิติโลกความเร็วที่สนามเกลือบอนเนวิลล์ในอเมริกา ตอนที่เขาอายุเกือบ 70 ปี ๆ อ๋อ เรื่องนี้มุกเคยดูหนัง The World's Fastest Indian ค่ะ ที่เขาใช้มีดโกนเฉือนยางรถเพื่อให้มันลื่นขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ นั่นแหละคือที่สุดของจิตวิญญาณนักบิด เขาไม่มีสปอนเซอร์มหาศาล เขาไม่มีเครื่องมือไฮเทค เขามีแค่ความหลงไหลกับความพยายามที่ไม่ยอมให้อายุมาเป็นอุปสรรค สถิติที่เขาทำไว้บางอย่าง ยังไม่มีใครทำลายได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะมุก ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่ต้น ทั้งข่าวที่ขี่รอบโลก ทั้งทหารพลรมที่พับรถใส่แคปซูล และคุณตาเบิร์นมุนโร ทุกคนมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งคือ พวกเขาไม่ได้มองว่ามอเตอร์ไซค์เป็นแค่รถ แต่มันคือโอกาสที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ ถูกต้องมุก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงมีประวัติศาสตร์ที่สนุกกว่ารถยนต์ เพราะมันมีความเสี่ยง มีลมประทะหน้า และมีเรื่องราวของมนุษย์ สอดแทรกอยู่ในทุกๆกิโลเมตรที่ล้อหมุนไป มุกครับ หลังจากที่เราย้อนเวลาไป100 กว่าปี ดูทั้งรถไม้ รถไอน้ำจนถึงรถที่พับใส่ถุงได้ มุกได้เห็นแก่นอะไรที่ซ่อนอยู่ในคราบน้ำมันพวกนี้ไหม มุกเห็นความดื้อรั้นค่ะพี่ต้น ดื้อที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าบ้า ใช่เลยมุก แต่สิ่งที่พี่อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดใหม่สำหรับวันนี้ คือคำว่า the beauty of imperfection หรือความงามของความไม่สมบูรณ์แบบครับ ยังไงคะพี่ รถที่เบาะไหม้หรือรถที่วิ่งได้แค่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันงามตรงไหน เพราะความไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละ คือพื้นที่ที่ทำให้นวัตกรรม และหัวใจมนุษย์ได้เติบโต ถ้าไดเลอร์สร้างรถที่เพอร์เฟกต์ตั้งแต่วันแรก โลกนี้คงไม่มีความฝันที่ชื่อว่าการพัฒนา เหมือนชีวิตคนเรานะมุก หลายคนมักจะรอให้ตัวเองเก่งที่สุด หรือรวยที่สุดก่อน ถึงจะกล้าออกเดินทาง อ๋อ เหมือนกับว่าเราชอบรอให้ถนนลาดยางเรียบกริบก่อนถึงจะยอมสตาร์ทรถ ทั้งที่จริงแล้ว ตัวตนของนักบิด หรือตัวตนของเราจริงๆ เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นตอนที่เรากำลังขี่ผ่านถนนขรุขระ ตอนที่เรากำลังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างหาก
ถูกต้องมุก และข้อคิดที่ 2 คือ connection over consumption มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่สิ่งของที่เราซื้อมาใช้แล้วทิ้ง แต่มันคือการเชื่อมต่อครับ มุกเห็นไหมว่าจากคาร์ล แคลนซี่ที่ขี่รอดโลก หรือคุณตาเบิร์นมุนโร สิ่งที่พวกเขาสร้างไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่คือเรื่องราวที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง จริงค่ะพี่ต้น วันนี้มอเตอร์ไซค์คันแรกของโลกอาจจะนอนนิ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็จริง แต่มันยังขี่อยู่ในจินตนาการของเราทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้ มันสอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่จุดหมาย แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าเปิดคันเร่งในวันที่คนอื่นบอกให้เราเบรกหรือเปล่า คมมากมุก และสุดท้ายไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้า หรือรถจะฉลาดแค่ไหนจำไว้นะครับว่าไม่มีเทคโนโลยีใดทดแทนสายลมที่ประทะหน้า และความรู้สึกอิสระได้ จงใช้ชีวิตให้เหมือนกับการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ มองไปข้างหน้า รักษาสมดุลของใจ และกล้าที่จะเปิดคันเร่งในจังหวะที่หัวใจบอกว่าไปเลย ขอบคุณพี่ต้นมากค่ะที่พาเราซ้อนท้ายไปดูประวัติศาสตร์ที่เท่ขนาดนี้ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงวินาทีนี้ หวังว่าเรื่องราวของรถไม้คันเล็กๆจะช่วยเติมไฟในใจให้คุณสตาร์ทเครื่องยนต์แห่งความฝันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ QMM Podcast และผมพี่ต้น กับมุกต้องขอลาไปก่อน อยากให้เราหยิบเรื่องไหนมาพูดคุยกัน ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัย ไม่ว่าถนนชีวิตจะโค้งขนาดไหน ขอให้สนุกกับมันนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ